วันนี้เราอยู่กันที่ Shrewsbury International School นะครับ Stupefy โอ้โหเนี่ยครับทุกคนคือตึกที่ผมไม่มีบุญพอนะครับมีตึกพละใหม่โอ้โหตอนผมก็ไม่มีอีกแล้วนะครับวันนี้ชอบครับแต่ไม่ได้ใช้ครับวันนี้ผมอยากตามหาครูคนหนึ่งที่มีบุญคุณกับผมมากถ้าไม่มีครูคนนี้ผมไม่ได้ A Star Further Math แน่นอนสวัสดีครับทุกคนผมไทยแท้นะครับเป็นเทปที่พิเศษมากๆครับผมเพราะว่าวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนเก่าของผมเองนะครับทะดาวันนี้เราอยู่กันที่ Shrewsbury International School นะครับรู้สึกแบบทัชชิ่งเหมือนกันไม่ได้กลับมาที่นี่ตั้งแต่เรียนจบก็ผมจบปี 2017 นะครับเป็น Class of 17 นะครับปีนี้ 2024 7 ปีแล้วทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมเคยใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนบ้างในโรงเรียนนะครับแล้วก็เห็นว่าเขามีฟีเจอร์มีฟาซิลิตี้อะไรใหม่ๆแล้วก็แอบอิจฉาเหมือนกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างครับครับเดี๋ยวจุดแรกที่จะพาไปนะครับเป็นจุดที่ผมใช้เวลาอยู่บ่อยพอสมควรครับก็คือแคนทีนโรงเรียนครับผมคือพอขึ้น Sixth Form ก็คือม.5 ออกไปทานอาหารข้างนอกได้เฮ้ยตึกใหม่อะไรเนี่ย Sir David Lee's Innovation Center ตึก Sixth Form อะครับโอ้โหเนี่ยครับทุกคนคือตึกที่ผมไม่มีบุญพอนะครับที่จะได้อยู่ตึกนี้มันคือตึกของ Sixth Form ซึ่งก็คือม.5 ม.6 ตอนที่ผมเรียนอยู่เนี่ย Sixth Form จะอยู่ชั้น 4 ของ Senior School ครับเราจะมีชั้นหนึ่งเป็นของเราแต่ตอนนี้เขามีเป็นตึกเลยเหรอตึกกี่ชั้นครับทั้งหมด6ชั้นค่ะ6ชั้นไม่เป็นไรเดี๋ยววันหนึ่งลูกผมจะได้มาใช้ facility ที่นี่ครับสบายดีสบายดีครับคุณต้อมครับครูสอนภาษาไทยสวัสดีครับไม่เจอกันกี่ปีครับนานมากไม่ได้กลับมาเลย7 ปีใช่ปีแรกที่2คือตอนเยียร์1เยียร์1ตอนนั้นผมตัวเท่าประมาณไหนเยียร์1ก็คือป.2 เยียร์1อนุบาล3โอ้โหเด็กมากสบายดีนะครับคิดถึงเจอกันนะครับเด็กครับสวัสดีครับอันนี้เมื่อก่อนชอบกินจำได้ deep fried นะครับปลาทอดปกติตอนเที่ยงอ่ะผู้ชายจะไปเตะบอลก่อนแล้วเที่ยงครึ่งรีบวิ่งมากินก่อนที่จะต้องขึ้นคลาสเพราะว่าขึ้นคลาสเที่ยง40หรือเที่ยง50เพราะว่าพักตั้งแต่เที่ยงใช่ไหมเรามีเวลาเตะบอลแค่ครึ่งชั่วโมงเวลาเตะบอลมันมีค่ามากกว่ากินครับทุกคนเดี๋ยวเที่ยงเนี่ยน่าจะมีเด็กผู้ชายวิ่งมา ไม่รู้ยังเหมือนเดิมเลยนะพอคลาสต่อไปหลังเที่ยงใช่ไหมครับเด็กผู้ชายทุกคนก็จะเหงื่อแบบหัวเปียกกันหมดเมื่อก่อนตรงนี้ผมเคยซ้อมกระโดด Triple Jump อยู่เมื่อก่อนเป็นนักกระโดด Triple Jump ครับตอนนั้นได้เหรียญทองด้วยเดี๋ยวต้องไปหารูปแบบมาแปะให้อ่ะเพราะแบบเดี๋ยวคนเขาไม่เชื่อนี่คือตึกอะไรนะครับ New PE Building มีตึกพละใหม่โอ้โหคือเมื่อก่อนนะครับมันจะมีแข่งเรียกว่า Forbisia ที่จะเป็นรวม International School ในเอเชียมาแข่งกันก็ตอนนั้นผมไปแข่งที่เวียดนามมั้งรู้สึกครับผมนี่ก็คือเขาเรียกเหมือนอะไร house ครับก็คือเหมือนสีครับของโรงเรียนตั้งแต่เข้ามาเลยเขาจะแบ่งเป็นสีเป็น6 house คือแต่ละ house เขาก็จะมี house captain กับ deputy 2 คนครับตอนนั้นผมเป็น deputy ของ house นี้ครับเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์เลยใช่เหมือนว่ะเราอยู่โรงเรียนแฮร์รี่พอตเตอร์ครับทุกคน Stupefyวันนี้ผมอยากตามหาครูคนหนึ่งที่มีบุญคุณกับผมมากถ้าไม่มีครูคนนี้ผมไม่ได้ A Star Further Math แน่นอนโอ้โชคดีโอเคเดี๋ยวเราจะได้เจอคุณครูครับที่สอนเลขผมมาครับรีไทร์ปีนี้แล้วเรามาทันพอดีนะครับ Mr. Baxter How are you? I'm fine. And you're being famous or something? No. Say hi to the Hi camera. to the camera. Yep. I was saying how I would have never gotten A Star in Further Maths without you. You mean my boot was big enough, wasn't it? I was when I wasn't paying attention, you threw a pen towards me. I don't now because I have to use my own pens, which are stylus on the machine. But I still point out when people aren't paying attention. Would you want to say something? Some little secrets about when you were teaching me? Not a lot, because you would be very embarrassed. เขาบอกว่าผมน่าจะอายครับถ้าเขาเล่าให้ฟัง Thank you. Okay, lovely to see you. Lovely to see you too. Bye. Bye. It's so good to see you. เด็กเข้ามาเลือกที่นั่งเลยไหมเลือกเองได้นะปกติผมก็เลือกเองซึ่งปกติผมจะอยู่หลังห้องโอเคเลือกถ้าเป็นผมจะเลือกสักโต๊ะนี้
ตัวเนี้ยไกลดีแล้วผมก็จะมีกล่องดินสอใหญ่ๆอันนึงครับแล้วผมก็จะแอบเล่นเกมใต้กล่องดินสอวิชาอื่นอาจจะทำแต่วิชาเลขไม่ได้ครับก็คืออย่างที่บอกผมเคยแอบก้มหน้าแป๊บหนึ่งสักพักเฟี้ยงครูเขาเฟี้ยงปากกามาแบบตอนนี้ครับเราอยู่ที่ Sixth Form Center ครับซึ่งชื่อเห็นอยู่เขาเขียนว่า Stephen Holroyd Sixth Form Commons นะครับซึ่ง Mr. Holroyd เป็นครูใหญ่เป็น principal ตอนผมอยู่โรงเรียนนี้ครับตอนนี้เขาก็ออกไปแล้วเลยเขาเอาชื่อ Mr. Holroyd มาเป็น Sixth Form Commons นะครับผมก็คือจะมี study area เด็กจะมานั่งทำ past paper มานั่งทำแบบกันบ้านอะไรกันนะครับตรงนี้ก็จะมี quiet study area ที่ต้องแบบห้ามใช้เสียงครับอันนี้น่าจะเป็นคาเฟ่ครับก็คือตอนผมก็ไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้ก็น่าอย่างที่บอกก็คือเมื่อก่อนผมซื้อมาม่าอะไรมากินก็ต้องมานั่งกินตามแอเรียนี้แต่ว่านี่เขามีคาเฟ่ก็ทานอาหารเป็นที่มีกาแฟด้วยสมัยผมต้องออกไปซื้อกาแฟเองนะครับอันนี้เป็นทางเชื่อมน่าจะเชื่อมไปซีเนียร์สคูลครับสมัยผมก็ไม่มีอีกแล้วนะครับอันนี้ ล็อกเกอร์โอ้โหล็อกเกอร์เปลี่ยนไปเมื่อก่อนของผมมันยังฟังได้อยู่เลยมันแบบหมุนอะแล้วก็คือจะโหนี่แย่มากเคยแบบนั่งฟังแกะรหัส ฝึกสกิลแกะรหัสก็คือมันจะแบบหมุนถึงแล้วมันจะมีเสียงกึกแล้วก็หมุนอีกทีอะไรครับต้องหมุน3 รอบมั้งตอนนั้นตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นแบบดิจิทัลแล้วเป็นคาร์ดโอ้โหทำไมไฮโซขนาดนี้เนี่ยกลับมาเรียนใหม่ได้ไหมเนี่ยซึ่งเมื่อก่อนซิกฟอร์มตอนผมอยู่คืออยู่ชั้น4ของตึกนี้ก็ตอนนี้ชั้น4เป็นอะไรสอบอย่างเดียวไม่บอกเราขึ้นไปดูโอเคซึ่ง library นะครับก็จะเป็นสิ่งที่ connect ระหว่าง junior school กับ senior school นี่นะครับ library ก็มี2ชั้นนะครับตอนเด็กจะอยู่ชอบมาอ่านพวกมันจะมีมันจะมีหนังสือการ์ตูนอยู่บ้างคนอาจจะไม่ค่อยรู้แต่มันจะมีโซนหนังสือการ์ตูนอยู่โอ้โหเห็นป้ายแล้วโอ้โหมาอยู่นี่เองนี่นะครับทุกคนตะดาMusic Department ครับเป็นที่ที่ผมชอบมาโดดเรียนไม่ใช่มาเรียนดนตรีครับอันนี้ก็คือ exam คือสอบ IELTS สอบ IG สอบ A-level อะไรคือสอบตรงนี้หมดเลยครับห้องซ้อมดนตรีครับเปิดดูมันเหมือนจะล็อกเพราะเขาอาจจะกันเด็กโดดเรียนเหมือนผมมาซ้อมดนตรีครับผมซึ่งที่ผมมา Shrewsbury วันนี้นะครับก็คือเราจะมาเป็น judge ของ Battle of the Bands นะครับซึ่งคิดว่าที่เขาซ้อมกันอยู่น่าจะเป็นซ้อมที่จะแข่งวันนี้ครับครับพี่เขาเพิ่งเปิดให้ดูนะครับก็เป็นรูปผมตอนอยู่โรงเรียนน่าจะเหยียด7ฟันยังหล่ออยู่เลยโอ้โหหน้าแบบสมเหมือนที่บอกเลยคือเตะบอลไม่ทากันแดด จะเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนตอนซิกฟอร์มโอ้โหนี่ก็คือม.5 แล้วเริ่มโตแล้วส่วนนี้ก็คือวัน graduate ครับตะดานี่กับเพื่อนสนิทผมเองเมโลดี้โอเคกีตาร์โอ้โหขอสักตัวได้ไหมครับขอสักตัวได้ไหมครับเพลงฝนดาวตกครับเพลงผมเองนะครับใครไม่ฟังไปฟังด้วยนะครับนี่นะครับใครขโมยหนังสือนะครับมันจะตีดนะครับทุกคนอยากขโมยหนังสือนะครับก็เขาแล้วไม่ได้ขโมยแต่ว่าลืมตีดนะครับใช่แล้วถ้าลืมคืนนานเกินเหมือนว่าต้องซื้อหนังสือคืนเขาเลยสักอย่างเหมือนจะเคยโดนอยู่รอบนึง โอเคเดี๋ยวพาไปดู Rabbit Hole ครับใช่ Rabbit Hole จริงๆโหมันไม่โคซี่เท่าเมื่อก่อนเลยอะเมื่อก่อนคือมีแต่บีนแบ็กกับพิโลแบบเต็มเลยครับก็คือแบบกระโดดลงไปได้เลยตอนนี้ก็ดูแบบจริงเขาน่าจะกลัวเด็กเหมือนผมนอน นี่คือเป็นฮอลล์ที่เมื่อก่อนเล่นคอนเสิร์ตแบบเล่นไวโอลินหรือว่าเล่นเปียโนจะมาช่วยนี่ครับมีเด็กซ้อมอยู่อันนี้รู้ว่าเด็กกำลังสอบเกรดเราไม่ไปรบกวนเขาดีกว่าผมเข้าใจความรู้สึกนี้คือโรงเรียนนี้ผมบอกเลยว่าเรื่องดนตรีแบบสู้ได้แบบน่าจะสู้ทุกโรงเรียนอินเตอร์ได้เลยบอกเลยโรงเรียนนี้คือแบบเรื่องดนตรีจัดเต็มครับ facility แล้วก็ครูทุกคนแบบเก่งมากๆก็ใครอยากให้ลูกเก่งดนตรีครับก็มาเรียนที่ Shrewsbury ครับเรากำลังจะพาไปแผนก physical education นะครับนอกจาก music PE เป็นวิชาโปรดเลยตอนนั้นน่าจะเป็น music PE math เป็น3วิชาที่ชอบที่สุดครับโอ้โหเดี๋ยวนี้เขามีแอร์เว้ย
เป็นที่ซ้อมสควอชนะครับเมื่อก่อนเขาจะมีโต๊ะปิงปองวางด้วยบางทีก็จะมาตีเทเบิลเทนนิสบ้างครับไปดูยิมกันเห็นรูปแล้วอยากเห็นของจริงมากเลยนี่ครับ Shrewsbury Athletic Performance Center ว้าวนี่คือ spinning class โอ้โหปั่นจักรยานกันนะครับทุกคนชอบครับแต่ไม่ได้ใช้ครับ ประทับใจครับหวังว่าวันหนึ่งลูกชายผมจะได้มาใช้อันนี้นะครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่กับครู2คนที่เคยสอนผมนะครับ Dr. Clark and Mr. Radcliffe I remember you then, but also very honest, very serious, and it's just amazing to see that you end up doing what you're passionate about then, which a lot of people don't end up doing. So it's really nice to see you again. Yeah, I wasn't real because everybody was like choosing academic stuff. Like nobody did A-level music when I was in school. Wow. I don't think a lot of people do A-level music nowadays. But some do, even Some do. even Oxford. Oh. They go to Oxford afterwards, yeah. Yeah, so I think there was a bit of like academic pressure, you know, like the study area in the sixth form. Like all my friends were like doing past papers and stuff, so I had this like pressure to do all the exams, like the past papers, and like I really wanted to get good grades. I really wanted to get like A stars and stuff. And has the school changed a lot since you were here last year? Yeah, I'm really jealous of the gym and the air conditioning and the new innovation building. It's called Innovation Center building. Yeah, looks great, but the football pitch looks like great. As always. Yeah. Athlete And mentality. what would your daily routine be now in terms of dancing, activity, training, and practicing? Oh, so right now I'm promoting my new song, so I don't really have time to go to the gym that much. And for dance practice is only when I have work. So if I have a festival coming up, if I have a show coming up, I'll have like 2 or 3 rehearsals before. Right. Yeah, I don't really have like those maintain like once a week practices. Because sometimes I have to go to the media, sometimes I have to go for fashion shoots, and yeah. But my favorite is still like making music in the studio, and like performing with live bands. Still my favorite. How did you find training there? I found training there really. I think it was because that I couldn't go because of COVID. I had to do like 70 days of quarantine, like back and forth. So every opportunity I got, I just tried my best to learn everything. I tried to like get as much as I can in my time there. Yeah, it was, I wouldn't say it was tough though. It was really fun, and I think I had this mindset of like, finally I'm here. Finally I get to do what I want to do. So it was really fun for me. But the quarantine part wasn't fun because that was the most challenging part. ครับก็คือครูคนนี้นอกจากเป็นครูประจำชั้นนะครับเขาจะสอนวิชาเรียกว่า reading the world ซึ่งจริงๆตอนนั้นน่ะเด็กคือแบบจะหนีกันเพราะว่าแบบรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่วิชาที่ต้องเอาไปใช้สอบแต่จริงๆอ่ะผมว่ามันก็เป็นวิชาที่สำคัญนะเพราะว่าเหมือนมันเราได้เข้าใจโลกแล้วเราก็เหมือนว่าเด็กแต่ละคนเหมือนว่าต้องพูดเหมือนว่าจะสอนสกิลพูดแล้วก็ฟังอะไรอย่างนี้เหมือนเป็นสกิลที่เราจะใช้ผมเป็นสกิลที่ใช้ในห้องประชุมอะไรอย่างนี้ครับ And also you were doing sciences, even though. Yeah, I was doing physics and further maths. I don't know why, but it was fun though. It was a good experience. I think it taught me how to like be diligent, and one thing I believe for sure is hard work beats talent, right? นี่ครับมีลูกโป่งมา Welcome back ด้วย SHB 17 นะครับ ก็คือผมจบปี 2017 เป็น Class of 2017 ครับ ซึ่งเผื่อใครที่ไม่ทราบเนี่ย ผมเข้ามาโรงเรียนนี้ตั้งแต่ 2003 เลย ก็คือเป็นปีแรกเลยที่โรงเรียนเปิด ก็คือเราเป็นรุ่นแรกเลย แล้วเราก็อยู่จนจบเลยครับ Titan! He's legend. What you
guys are ready นี่คือฝนดาวตกครับ ส่วนหนึ่งที่ในหัวใจมันโชคชะตาได้กำหนดไว้ที่รักเธอคงไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหมให้ทุกดวงดาวเป็นเครื่องพิสูจน์บอกว่าเธอเป็นคนพิเศษอาจเป็นเธอนั้นให้ลองสังเกตฉันหน้าที่เธอได้ทุกดวงเพื่อเธออยากขอให้ดาวทุกดวงบนฟ้าอยากให้ใครพาเธอไปเหนือให้อยากแค่มีดาวทุกดวงนั้นเป็นใจฉันได้เพียงหวังให้มันเป็นเรื่องจริง Can everybody make some noise, please? ตัดสินใจยากมากเด็กๆเก่งทุกคนเลยสนุกนะตัดสินใจยากครับพี่เรียบร้อยครับ สนุกมาก ตัดสินเรียบร้อย สนุก ตัดสินยากมากเลยครับ ยากจริงครับ คือน้องๆเก่งกันหมดเลยแล้วก็คือเรียกว่าอะไรคือเนี่ยพอมาโชว์อย่างนี้นึกถึงตอนเด็กที่แบบเล่นไม่มี Data เนอะ ใช่ ไม่มีนอมในหูมือกลองอะไรก็ยากคีปเทมโปก็เก่งครับเก่งมีหลายวงเลยที่แบบเล่นดีแล้วก็รู้สึกว่าตัดสินใจยากคะแนน ตัวมาดีกันมากเลยเนาะ ใช่ น้องทุกคนใช่ คะแนนมันใกล้เคียงกันมากๆครับ อืม ก็ กรรมการแบบหนักใจมากตอนตัดสินทุกคน ถึงก็ต้องเรียกไปคุยในห้องต่อ ใช่ เห็นแล้วแบบนึกถึงวัยเด็กนึกถึงเมื่อก่อน ผมก็เคยเป็นคนที่มา จริง โชว์อันนี้ คือไอ้อย่างนี้ใช่ไหมล่ เป็นคล้ายๆแบบนี้ไม่ได้เป็นวง ไม่ได้เป็น แต่ว่ งานนี้ ไม่ได้เป็นงานนี้ แต่ว่าลักษณะคล้ายกัน ใช่เป็นเหมือนสีแล้วตอนนั้นร้องเพลง แล้วก็สีอิเล็กทริกไวโอลินวันนี้มีน้องสีอิเล็กทริกไวโอลินก็แอบนึกถึงตัวเองตอนเด็กอยู่ ใช่ วันนี้ก็สนุกมากๆเป็นเกียรติมากๆนะครับก็ขอบคุณ Shrewsbury International School ด้วยนะครับที่เชิญผมแล้วก็พี่แท็บมาเป็นจัดใน Battle of the Band วันนี้นะครับไว้หวังว่าจะมีโอกาสมาอีกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันว่า Titan Tail EP หน้าผมจะไปที่ไหนครับบ๊ายบาย